ค้ดประจำห้อง คิดดีทำดี ต่อต้านยาเสพติด ขอบคุณค่ะนี่ค่ะ โรงเรียนบ้านตะมะยูของเรา มีคณะกรรมการ ห้องเรียนสีขาว ชั้นป .4 จำนวน 11 คนครับ โดยมีหนูชื่ออองฟาเซอร์นิค่ะ เป็นหัวหน้าชั้นเรียน และผมเด็กชายมูฮัมหมัดปีดาอีดามิง รองหัวหน้าครับคติพุทธประจำห้องเรียน อนาคตจะดับสิ้น หากยุ่งเกี่ยวยาเสพติดบ๊ายบายสวัสดีค่ะ โรงเรียนบ้านตะมะยูของเรา มีคณะกรรมการห้องเรียนสีขาว ชั้นป .3 มีทั้งหมด 10 คนติพุทธประจำห้องไว้สายไร้สารต่อต้านยาเสพติดขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย